สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับหนูครับฟ้าใสเคมกาค่ะวันนี้นะคะจะมาส่งไก่บ้านคือพี่แม็กค่ะไปด้วยกันค่ะไก่บ้านนะคะคือให้ท่องสูตรทรงกระบอกกลวงค่ะสูตรที่1สูตรการหาพื้นที่ผิวข้างค่ะคือ2 พาย r ใหญ่ h บวกกับ2 พาย r เล็ก h ค่ะ h คือความสูงนะคะ2สูตรการหาพื้นที่ผิวทั้งหมดเท่ากับพื้นที่ผิวข้างบวกกับ2คูณพาย r ใหญ่กำลัง2ลบพาย r เล็กกำลัง2ค่ะ3สูตรการหาปริมาตรเท่ากับพาย r กำลัง2 r นี่คือ r ใหญ่ค่ะลบกับพาย r เล็กกำลัง2คูณ h ค่ะจบแล้วนะคะวันนี้นะคะหนึ่งครั้งแรกเลยค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันและก็อย่าลืมทำการบ้านส่งครูพี่แม็กด้วยนะคะ